นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับผู้การการ reaction นะครับผมวันนี้กับการ reaction 23.5 องศากิโลเอียง EP ที่ 6 นะครับผมสงกรานต์นะครับผมไม่หยุดสงกรานต์เราก็มาดูกันต่อนะครับผมวันนี้ก็เรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยองศานะครับผมที่เขาแบบEP ก่อนนี้แบบหน้าตีมากๆหน้าตีองศามากนะครับแต่สุดท้ายก็เขาเป็นเด็กแหละม.4 ม.5 เองนะครับอาจจะตัดสินใจอะไรผิดพลาดไปนะครับผมแต่ EP นี้เนี่ยสิซันจะรู้ความจริงแล้วว่าเอิร์ธก็คือองศานะครับผมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นมาดูความจริงนะครับผมมันจะทำให้ตัวของซันมององศาเป็นยังไงแล้วมันจะเกิดการคุยกันไม่ลงรอยหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องมาดูต่อใน EP นี้นะครับผมแล้วก็นิดนึงวันนี้นะครับผมสงกรานต์นะครับก็ขอทุกคนมีความสุขนะครับผมกับวันขึ้นปีใหม่ไทยปีนี้นะครับผมขอให้แฮปปี้มีความสุขตลอดปีเลยนะครับผมใครไปเล่นน้ำก็ระวังด้วยนะครับผมใครเดินทางกลับบ้านก็ระวังอุบัติเหตุด้วยละกันนะครับโอเคขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมเล่นน้ำอย่างสุขสนานนะครับผมแล้วก็แคล้วคลาดจากภัยอันตรายใดทั้งปวงแล้วก็เปิดปีใหม่หยุดปีใหม่สงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับผมแล้วก็เปิดปีมาแบบมีความสุขรับงานวันใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านะครับโอเคแล้วก็พี่แฮมใส่แว่นกันแดดไม่ใช่อะไรนะครับผมไม่ใช่ว่าต้องการจะเป็นจิกโกหลังวังหรือเป็นมาเฟียใดทั้งสิ้นแต่คือว่าไปทำอะไรสิกมานะครับเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ขอตาแต่สู้แดดไม่ได้สู้แสงไม่ได้เพราะฉะนั้นขอใส่แว่นกันแดดนิดนึงในการ reaction นะครับโอเคครับไปดูต่อกันเลยดีกว่ากับ 23.5 องศากิโลเอียง EP ที่ 6 ครับไปเลยพี่เอเลียนให้พวกหนูขอเข้าชมรมเถอะนะเฮ้ยน้องๆหยุดเดี๋ยวนี้เลยไปลุมพี่เขาแบบนั้นได้ไงอ่ะเอลีนมันเป็นแบบนี้มานานแล้วใช่ไหมใช่ค่ะเอลีนเป็นคนที่สนใจพวกเรื่องอวกาศเพื่อนๆก็เลยมองว่าเอลินแปลกแล้วก็เริ่มเรียกเอลินว่าเอเลียนอีกไม่กี่วันก็จะวันเกิดแกละซันปีนี้แกจะทำอะไรอ่ะหรือว่ามีนัดไว้แล้วกันแน่ค่ะนัดอะไรไม่มีแกก็ชวนเขามาดิอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดเราแล้วว่าเรามาเจอกันได้ไหมฉันว่ามันไม่เวิร์กว่ะนี่มันวันเกิดแกนะเว้ยไอ้บ้านนี่จะมาทำแบบนี้กับแกได้ยังไงเราตัดสินใจละเราจะให้โอกาสเอิร์ธเป็นครั้งสุดท้ายเราจะนัดเจอเอิร์ธเย็นนี้องศาส่งของขวัญให้เราด้วยองศาสุขสันต์วันเกิดนะ
เจ้าดวงอาทิตย์ของเรา แล้วก็ขอโทษนะ ขอเป็นดาวที่หมุนโคจรรอบเธอทุกวัน สวยไหม เพียงเท่านี้ก็ดีมากพอ ก็เพียงเท่านี้ก็ดีมากพอท่อนนี้แบบเหมือนกับเพลงอะไรเพลงหนึ่งไหมที่เคยได้ยินกันมาก่อน องศาช่วงนี้ดูเครียดๆนะลูก มีอะไรหรือเปล่า อัลฟาน้องมีปัญหาอะไรที่โรงเรียนหรือเปล่า พอดีว่าหนูเหนื่อยอะค่ะ ช่วงนี้หนูใกล้สอบมิดเทอมแล้วด้วย ถ้าอยากให้พี่ช่วยติวให้ก็บอกนะ ไม่เป็นไรพี่อัลฟาหนูติวเองได้ งั้นเดี๋ยวหนูขอขึ้นไปอ่านหนังสือก่อนนะคะ อิ่มแล้วเหรอลูก แต่หนูเพิ่งกินไปนิดเดียวเอง กับข้าวก็เหลือตั้งเยอะ หนูอิ่มแล้วค่ะ หนูขอตัวก่อนนะคะ กินไป2 คำ นี่เอลิน ขึ้นไปคุยกับองศาหน่อยดี เผื่อว่าองศาจะฟังมนุษย์ต่างดาวบ้าง แลกกับการไม่กินผัก ไม่เคยรู้ว่าเธอนั้นคิดกับฉันแบบไหนแต่ที่ฉัน มนุษย์ล็อกห้อง มนุษย์มีความลับเหรอ เอลิน เราขออยู่คนเดียว เพราะพระอาทิตย์ใช่ไหม เก็บคำว่ารักเอาไว้แค่หวังว่า ถ้าไม่พูดความจริง กล้าพูดมันกับ มนุษย์ก็จะถูกใจ แล้วถ้าพระอาทิตย์จับได้ ที่คอยประดับบนฟ้า โลกแตกแน่ เท่าให้ชีวิตก็มีความหมาย โลกก็แตกอยู่แล้ว เป็นมากกว่านั้นก็กลัว โลกเขาจะแตกแน่ พอโลกจะเป็นความของโลกจะแตกออกมา แตกไงจ๊ะลูก จะทำให้ความสัมพันธ์ของฉันและเธอเปลี่ยนไปก็ทำได้เพียงแค่อยู่ข้างเธออย่างนี้เพื่อเธอจะมองเห็นกันขอเป็นดาวที่หมุนโคจรรอบเธอทุกวันแค่เพียงเท่านี้ก็ดีมากพอ มันเหมือนกับเพลงหนึงที่แค่เพียงเท่านี้ก็ดีมากมายเอ๊ะเพลงอะไรนะ ของขวัญที่เอิร์ธให้มา น่ารักไหม น่ารักมากอะเทสดีเหมือนกันนะเนี่ย โรแมนติก แต่ว่าในเอิร์ธอะไรนี่ก็ไม่เห็นจะโผล่หน้ามาเลย สลบหน้ากันไปถึงไหนทำแบบเนี้ยอย่างก็จะเก็บซันไว้เป็นแค่คนในความลับ อีเดีย อย่าขัดมูดได้ปะ เพื่อนกำลังอินเลิฟ ไม่รู้แหละ นัดไว้แล้วไม่มากันแบบเนี้ย ฉันว่าในเอิร์ธต้องไม่จริงใจกับซันแน่นอน เอิร์ธคงมีเหตุผลของเขาแหละ เหตุผลอะไร มันฟังไม่ขึ้น ที่ฉันพูดเนี่ย เพราะว่าฉันเป็นห่วงแกนะซัน อย่าคิดมากเลยเดีย เอิร์ธไม่ใช่คนไม่ดีหรอก เนี่ย แกเป็นคนดีอย่างนี้ไงซัน คนดีๆอย่างแกอะไม่ควรเจอผู้ชายทำตัวกักรีบถอยออกมาดีกว่าก่อนจะเจ็บตัว แต่เราเชื่อใจเอิร์ธนะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะถึงจะไม่เคยเจอกัน แต่ก็รู้สึกเหมือนเขาอยู่ข้างๆเราตลอดเลยอะเราคงชอบเอิร์ธมากเลยเนาะ เสียใจเพราะเขาชอบอวตาร ขอโทษนะซัน งงไหม เราขอโทษ เรามันแย่จริง
วันโลกแตก อโพคาลิปส์ ทุกคนรู้ไหมครับ ว่าผู้ชายก็สามารถแต่งหน้าได้เป็นปกติเลยเพราะว่าเครื่องสำอางมันไม่จำกัดเพศ น้องเขาน่ารักเนาะยิ่งดูเนี่ย ยิ่งน่ารักจริงๆ ใช่ เอ้ย ไอ้ต้น มองตาเยอะมั้ยมึงเนี่ย พูดอะไรเปล่า เอ้ย อยู่คุยกันก่อนดีแหมนี่มึงชอบน้องเขาวะ เปล่า สุดหล่อ ความรักนี่มันเป็นเรื่องที่ดี คนมีธรรมะในหัวใจ มองโลกในแง่ดี เป็นตัวของตัวเองอย่างน้องเจริญเนี่ย ไม่ใช่ โคตรที่จะเหมาะสมกับมึงเลยนะเว้ย กูไม่ได้ชอบน้องเจริญ จบติน มาวิน น้องเจริญเขาเนี่ย เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนมีธรรมะ กูไม่ได้ชอบน้องเจริญจริง มาวินมึงบอกกูได้นะเว้ย เนี่ยขนาดดูดิ เห็นปะแค่น้องคุยกับเพื่อนเนี่ยเขายังดูน่ารักเลยมึง กูชอบน้องติน กูไม่ได้ชอบน้องเจริ ใช่ ญ เพราะว่าน้องตินเนี่ยเขาเป็นคนดีมีธรรมะ ฮะ กูชอบน้องติน กูไม่ได้ชอบน้องเจริญ มึงได้ยินกูเปล่า กูชอบน้องติไอ้เชี่ยแล้วกูจะบอกมึงทำไมวะแม่งเอ้ย นี่เราดูภาพไปได้ไงวะเนี่ย พลาดไปเยอะเลยล่ะ ทาลิปมันก็ส่องที่ปากสิทาลิปมันก็ส่องที่ปากสิ อ่ะซูมไปเลยซูมไปเลย ซูมมึงซูมขนาดนี้กูจะเอาลงได้ยังไง อยากหาคู่ให้น้องฟอร์ดอะมันต้องมีสักเรื่อง น้องเจริญนี่ไม่มีใครชอบน้องเลยเหรอคะเนี่ย นี่ไงคะรอพี่อยู่ พาร์ทสองเขาจะมี ขยะอ คู่ ว ให้ กาศ น้องฟอร์ดเลยนะจีเอ็นพาร์ทสองอะ นี่ไม่ใช่ขยะค่ะนักเรียน แต่นี่คือสมบัติค่ะ ครูรู้ว่าสภาพมันอาจจะแย่ไปบ้าง ครูก็เลยอยากให้พวกเราช่วยกันทำขึ้นใหม่ให้ฉายไลกว่าเดิม เราจะได้เอาไว้ประดับห้องชมรมเรานี่ไงคะ แล้วก็จะได้เป็นสมบัติให้รุ่นน้องๆต่อไปด้วย ดีไหม ค่ะครู องศา ได้ยินที่ครูพูดไหม หลุดไปนอกโลกละ องศา ฟังลูกของเราแล้วเหรอ โอ๊ยเนี่ยมันเป็นคนอย่างเงี้ย มันเป็นคนอย่างเงี้ย แล้วเขาจะไม่รู้ได้ยังไงก่อนอะ ขอโทษค่ะ พอดีหนูปวดอึนะคะ หนูขอเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ อุทานยังพูดถึงซันเลย อะไรของเขาองศาถ้างั้นฝากแล้วกันนะจ๊ะสันแล้วกันไปช่วยครูหาโมเดลยานอวกาศหน่อยไป ได้ค่ะ มนุษย์พี่ มีอะไร ทำหน้าแบบนี้ มีเรื่องให้ช่วยแน่เลย สมเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญา เข้าเรื่องเถอะ จะทำยังไงให้มนุษย์สารภาพความจริง สารภาพความจริง หมายถึงอะไรอ่ะ องศากับซัน ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับองศากับซัน เล่ายาว มันซับซ้อน เล่ามา เล่ายาวตรงไหนเนี่ย ขนาดถ้าเล่าได้ขนาดนี้ก็ไม่ยาวแล้วแหละ
อ้าวพี่มาวิน ไม่มีใครมาช่วยพี่ทำเวรเลยเหรอครับ แต่ไม่เป็นไรพี่ทำได้ งั้นเดี๋ยวผมช่วยเองครับ โอ้ยไม่เป็นไรพี่ทำไหว ทำไหวเหรอ แต่พี่อยู่คนเดียวนะ ไม่น่าไหวหรอก ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมช่วยเอง คู่นี้คือคู่ที่เดิมจะเป็นเจมินายกับโฟร์ปะที่ตั้งแต่เปิดไพลอตรอบแรกสุดของ 23.5 ไม่มีใครมือไปโดนเฉย ไหวแน่นะ ๆไหว เออ ก่อนที่จะเอาเจมินายกับโฟร์ออกเพราะว่าน้องเขาแบบโอ้โหเปล่งปร้างไปละ เคยอ่านมาว่า ดาวเคราะห์น้อยที่มีโอกาสจะพุ่งชนโลก จะเกิดขึ้นเร็วสุดในอีก 23 ปีข้างหน้า ขอเป็นภายใน 23 นาทีนี้เลยได้ไหมเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ องศาให้ข้าวลาเต้อย่างลูก เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวลูน่าต้องคิด เข้า แผ มาเลย น จ้า แน่เลย ไม่ได้ล็อกจ้ะลูกเข้ามาเลยเข้ามา องศาเพื่อนมาบ้านแล้วนะลูก เพื่อนไหนคะแม่ เอ้าเอลินไม่ได้บอกเหรอ ว่าจะมีเพื่อนมานอนค้างที่บ้านคืนนี้ ใช่ มนุษย์เพื่อนกับมนุษย์พี่มาค้าง ร้อนไหม สวัสดีค่ะ ง่ายองศา นี่ใช่ไหม ที่เขาเรียกว่าวันโลกแตก เข้ามาเดินเลยจ้ะไป เอลิน ทำไมซันถึงอยู่นี่อ่ะ มาทำงานชมรมเลยมานอนค้างบ้านเราไงมนุษย์ เราไปนัดกันตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าจะมาค้าง คุยกันในห้องชมรม หลังครูแบมสั่งงาน แล้วทำไมเราไม่รู้เรื่องอ่ะ ไปขี้ ก็มนุษย์มือแต่มึงแล้วก็ไปอึมนุษย์ นี่คือโอกาสที่มนุษย์จะบอกความจริงกับซัน ว่ามนุษย์คือเอิร์ธ เราไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะเอลิน เรียนผูกต้องเรียนแก้ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเอเลี่ยนกับมนุษย์พี่จะช่วยเอง ส่งสัญญาณ ได้ข่าวว่าซันมีคนคุยแล้วเหรอ ใครเมาให้พี่รูน่าฟังเนี่ย องศาใช่ไหม เปล่านะ เราไม่เคยเล่าอะไรเลย โอ้ยน้องซันฮอตจะตาย เรื่องของซันอะคนเขารู้กันทั้งโรงเรียนแล้วมั้ง ใช่คนที่ชื่อเอิร์ธปะที่คุยแชทกันแต่ว่ายังไม่เคยเจอ ใช่ค่ะ เจอกันใน IG เขาก็ตลกดีอะค่ะ คุยไปคุยมาก็เลยตกหลุมรักเขา แล้วเคยโทรคุยกันยัง ยังเลยอะค่ะ พอดี เอิร์ธเขาสะดวกแชทมากกว่า แต่จริงๆ หนูก็ถนัดแชทมากกว่าเหมือนกัน ก็เลยไม่ได้ติดอะไรค่ะ เราไม่สงสัยหรอว่าทำไมเขาถึงไม่ยอมโทรคุย ไม่ยอมส่งรูปให้ดู คุยกันแต่ในแชทเนี่ย ขยี้มาก มันก็แปลกๆอยู่นะ หนูรู้นะคะว่าทุกคนน่ะเป็นห่วงหนูเรื่องเอิร์ธแต่เอิร์ธที่หนูรู้จักอ่ะเขาไม่ใช่คนไม่ดีหรอก หนูเชื่อใจเขา
เชื่อว่าเขาก็คงมีเหตุผลของเขาอะค่ะ เราถ้าวันหนึ่งน้องซันได้เจอเอิร์ธแล้วเอิร์ธไม่ได้เป็นแบบที่น้องซันคิดอ่ะซันจะรับได้ไหม เอาละนี่คำถาม หนู ชี้ ว่าห ขา นู ดเล รั ย บ นะ ได้นะคะ เพราะหนูชอบเอิร์ธที่เอิร์ธเป็นเอิร์ธไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง ความรู้สึกหนูก็ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ จริงหรือเปล่าถ้าหน้าตาเอิร์ธแบบไม่ได้แบบหล่อ จะเป็นพูดอย่างนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า โอกาสของมนุษย์แล้ว แต่ความไม่หล่อไม่ใช่อะไรที่ตอนนี้คือมันคอนทราสต์ไปอีกคือเป็นคนใกล้ตัวพี่โกหกแล้ว ซันคือ ว่าไงองศา คือว่า อืม ลุ้นกันแบบว่า สี่ ทำไมทำท่าทางแบบนั้นน่ะ ซันอย่ายิ้มแบบนั้นสิ ก็ท่าทางองศาดูตลกอะ เวลาซันยิ้มทีไร เราทำอะไรไม่ถูกเลยอะ แล้วสรุปองศามีอะไรหรือเปล่า คือ คือว่า คือเรา คือเรา ปวดลองฝากหยิบกรรไกรหน่อยสิ ได้สิ ผู้สานบิ้วมาให้เรียบร้อย สร้างสตอรี่ไทม์มาให้ ให้พูดความจริง ดันไปใช้เขาหยิบกันไกลอีกมนุษย์ เราขอโทษ ให้พูดไม่พูดแต่พอรู้เองแล้วโกรธเลย จะ นะ ให้พี่กับซันนอนห้องใครอ่ะ หรือว่าเราไปนอนห้องรับแขกก็ได้นะ ไม่ได้ คือซันนอนห้องนอนเถอะ มนุษย์พี่ไปนอนห้องพี่แอลฟาส่วนมนุษย์เพื่อนไปนอนห้ององศา ใช่ เดี๋ยวเราไปนอนห้องเอลินเอง มนุษย์เข้าห้องเอเลี่ยนไม่ได้ ทำไมล่ะ ก็เราอยากให้ซันนอนสบายๆ ไม่มีใครรบกวนอ่ะ ซันนอนห้องเราได้เลยนะ องศาไม่จำเป็นต้องย้ายห้องนอนหรอก เฮ้ย ไม่ได้เรากลัว ตัวเองนอนดิ้นไหนจะลาเต้อีก ซันคงนอนไม่ได้แน่ ไม่เป็นไร เรานอนได้ โอเค ไม่ต้องเถียงกัน เอางี้ เดี๋ยวพี่ไปนอนห้องเอลิน แล้วซันก็ไปนอนห้ององศาละกันนะ จะมานอนด้วยทำไมไม่ไปนอนห้องพี่แอลฟา เอ้าก็อัลฟ้ามันชอบอ่านหนังสือตอนดึกอ่ะ เดี๋ยวพี่ก็ไปกวนมันอีก ไม่ต้องมานอนห้องฉันเลยนะ พวกแกจัดการกันเอง นอนห้องใครห้องมัน เห็นไหมล่ะ ออกมาดักเรียบร้อย ห้องนี้ใช่ไหม ไม่เอามนุษย์พี่ ไปแล้วมนุษย์พี่ เห็นป้ายไหมว่าห้ามเข้า งั้นคืนนี้เราขอนอนด้วยนะ นอนกับลาเต้ ห้องนี้ใช่ไหม ใช่ เว้ยโคตรเท่เลยอ่ะ มนุษย์พี่ห้ามดู เอ้าทำไมอ่ะ ไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์พี่ต้องรู้
อย่าทำเป็นห่วงไปหน่อยเลย แบ่งๆกันเถอะไหนๆเราก็อยู่ชมรมเดียวกันแล้วอะต้องแบ่งปันกันนะ ทำไมดื้อจัง ก็ไม่อยากให้ดู ทำอะไร ก็ไม่อยากให้ดูไม่ใช่หรอ ทำแบบนี้ทำไมมนุษย์ สิ่งที่น้องชอบ สิ่งที่น้องสนใจ มันก็เท่ดีออก ไม่เห็นน้องอายเลยเวลาที่เราชอบอะไรมากๆอะเราก็ควรที่จะภูมิใจกับมันสิ แล้ววันหนึ่งน้องก็จะเจอกับคนที่ชอบอะไรเหมือนกัน เหมือนตอนนี้ไง อุ๊ย พี่ชอบในสิ่งที่น้องชอบนะ ไม่ชินเลย ทำไมอะ มีมนุษย์มาชอบในสิ่งที่เราชอบ ก็พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไม่ใช่มนุษย์ แต่ว่าพี่เป็นพระจันทร์ ขอดูได้หรือยัง ยอมเชื่อ มีตรงนู้นด้วยนะ แล้วตอนนั้นชื่ออะไร ชื่อเพื่อน ดื้อเหมือนตัวนี้ไหม เอเลี่ยนไม่ดื้อ แล้วทำไมเอเลี่ยนตัวนี้ดื้อ มาช่วยน้องมาช่วยพี่เขาให้สามารถสารภาพความจริงสรุปสองคนนี้ ได้โมเมนต์จ้ะ ซันนอนบนเตียงนะ เดี๋ยวเรานอนพื้นเอง เอ้ย องศาเป็นเจ้าของบ้านนะ จะนอนพื้นได้ไง นอนบนเตียงสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานอนพื้นนั่นแหละ ซันนอนบนเตียงเลย ถ้าองศานอนพื้น เราโกรธนะ โกรธทำไม องศาอยากให้เราโกรธเหรอ เวลาเราโกรธอะเราน่ากลัวมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรานอนบนเตียงก็ได้ ได้ยินให้รู้ความจริงโกรธจะน่า เป็น กลั เด็ ว ก ไหม ดีเหมื เนี่ อย นกันนะเนี่ย องศาไปนอนกันเถอะ มาเร็ว มานอนเร็ว น
ฝันดีนะองศา ฝันดีนะซัน สวยจัง ชอบอ่ะ ซัน เรา จะได้บอกไหม มีเรื่องอยากจะบอกอะ เกี่ยวกับเอิร์ธอ่ะ ทำไมหรอ คือ คือว่า องศามีอะไรในใจหรือเปล่า เราเห็นองศาทำท่าเหมือนมีอะไรอยากพูดมานานแล้วอะ คือ อยากจะบอกว่า ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกับเรานะ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเอิร์ธเลย เราก็ดีใจนะ ที่ได้เป็นเพื่อนกับองศา โอ้เรานึกว่าเรื่องอะไร จริงๆ ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องอะไรหรอ ตอนซันยิ้มน่ารักมากเลย เราชอบรอยยิ้มของซันนะ อ๋อ นึกว่าเรื่องอะไร ชมขนาดนี้เราก็เขินดิ เดี๋ยวเราก็ยิ้มไม่หุบ แล้วองศาก็เบื่อพอดี ให้มองทั้งวันก็ไม่เบื่อ เวอร์ เราไม่เชื่อหรอก นอนกันเถอะองศา เราง่วงแล้วอะ พรุ่งนี้เช้าจะรู้ความจริงแล้วทำไงเนี่ย ขอโทษนะซัน เรายังอยากเห็นซันยิ้มแบบนี้ต่อไปอีก ขอโทษนะ ที่เราเห็นแก่ตัวมอร์นิ่ง ตื่นหรือยัง
ขอเดาว่ายังไม่ตื่น เมื่อวานคงยุ่งใช่ไหม เลยไม่ได้ตอบเรา แต่ไม่เป็นไรนะ เราเข้าใจ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเอิร์ธนะ ซันตื่นแล้วเหรอ องศาคือเอิร์ธเหรอ จะโกหกต่อไปไหม ยังจะโกหกต่อไปอีกไหม องศาคือเอิร์ธเหรอ ทำไมข้อความที่เราส่งไปหาเอิร์ธถึงอยู่ในมือถือ เราขอโทษ คือจริงๆแล้วอะเราคือ เอิร์ธเราขอโทษนะซันที่เราปิดเรื่องนี้มาตลอดอะคือ แล้วที่ผ่านมาคืออะไรอ่ะ องศาเห็นเราเป็นตัวตลกเหรอ ทำไมองศาไม่บอกเราอ่ะ ซันเราขอโทษ เราไม่มีข้อแก้ตัวอะไรอะคือเราขอโทษจริงๆนะ องศาเริ่มขอโทษเราได้แล้ว องศาก็รู้อะว่าเรารู้สึกยังไงกับเอิร์ธอธิบายเรามาสิ ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้ ซันเราขอโทษ เราขอโทษ เราไม่ได้ตั้งใจเรา เลิกขอโทษเราได้แล้ว แล้วอธิบายมา ว่ามันคืออะไร เราขอโทษ เป็นตัวละครที่ไม่รู้สึกอยากจะรักตัวละครตัวนี้เลย ไม่เคยรู้หรอก วันแรก ว่าวันโลกแตกมันจะเป็นยังไง แต่มันก็คงจะรู้สึกแบบนี้แหละ โลกที่ไม่มีพระอาทิตย์คงอยู่ต่อไปไม่ได้ลงศา แล้วไม่รู้สึกสงสารตัวละครตัวนี้ด้วยอ่ะ สงสารซันมากกว่า คือเป็นตัวละครที่ไม่สงสารไม่อยากเอาใจช่วย ไม่รู้สึกอะไรเลยตอนเนี้ย เพราะว่ามันจะทำให้ความสัมพันธ์ของฉันและเธอเปลี่ยนไปก็ทำได้เพียงแค่อยู่ข้าง ถึงจะให้เป็นวันโลกแตกก็เป็นวันโลกแตกที่แบบ เธอจะมองเห็นกันขอเป็นดาวที่หมุนโคจรรอบเธอทุกวันแค่เพียงเท่านี้ก็ดีมากพอ องศาซัน ตื่นหรือยัง มนุษย์ตื่น หิวข้าว อ
เอลิน เราขอกลับก่อนนะ เรารู้แล้วว่าองศาคือเอิร์ธ มนุษย์ซันรู้เรื่องเอิร์ธแล้ว ฮะ เราองศาอะ จะรู้ไหม เฮ้ย งั้นเดี๋ยวขอโทรหาองศาก่อน หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ขณะนี้ องศาปิดเครื่องอะ มนุษย์สร้างเรื่องอีกแล้วสินะ พี่ว่าไปตามหากันดีกว่า ไปเร็ว เร็ว ฉันว่าสุดท้ายซันก็เป็นคนคิดคำตอบให้กับตัวเองได้ และก็รู้สึกว่าตัวขององศาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร แต่แค่หาเหตุผลให้กับอง เรา ศา ต้อง ไม่ รู้ ได้ สึกยังไงกับเธอดีอะ อืม องศา ฉันว่าคิดเองตอบคำถามให้ตัวเอง จบ มนุษย์ มนุษย์ องศา องศา มนุษย์ มนุษย์ องศา มนุษย์พี่ เจอองศาไหม ไม่เจอ คงหนีออกนอกโลกไปแล้ว งั้นพี่ว่าเราคงต้องบอกที่บ้านองศาแล้วแหละ มนุษย์ญาติ มนุษย์องศา มัน องศา องศาได้ยินแม่ไหม องศา มนุษย์ องศา องศา องศาอยู่แถวนี้ไหม องศาอยู่ไหน องศา องศาลูก มนุษย์พ่อคะแม่คะทางนี้ค่ะ ไหนลูก องศา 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 องศาปลอดภัยแล้วใช่ไหมลูกฮะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอลูก ใครทำอะไรลูก บอกแม่มา องศา เกิดอะไรขึ้นเหรอลูก ไม่เป็นไรแล้วนะองศา พี่อยู่นี่แล้วนะ มาร้องออกมาได้เต็มที่เลยนะ ไม่เป็นไร ในความเป็นจริงถ้าซันไม่ได้รู้สึกอะไรกับองศานะเรื่องนี้จะจบแบบ ไม่ได้คุยกันอีกแล้วอะ ใจลูก คงไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกแล้วด้วยอะเป็นว่าสุดท้ายซันต้องคิดได้เอง เจอองศาแล้ว อยู่บ้านแล้ว ปลอดภัยดีแล้ว ไม่ต้องห่วงแล้ว ชอบอะสวยจัง องศา ก็คือเอิร์ธ เอิร์ธ ก็คือองศา อ
ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้ เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ เราชื่อองศานะ เวลาซันยิ้มทีไร เราทำอะไรไม่ถูกเลยอะ เราชอบใครสักคนหนึ่ง มันมีโอกาสไหม ที่เขาจะชอบเราต่อ ชอบสิ ทำไมจะไม่ชอบล่ะ คนคนนั้นต้องชอบซันมากแน่ๆ องศาส่งของขวัญมาให้เราด้วยอ่ะ ดีแล้วแหละ ที่องศาคือเอิร์ธ ฉันเดาไม่ผิด องศา เรามีเรื่องอยากจะบอกกับองศาอะ องศา เมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรค่ะแม่ จะไม่มีได้ยังไง ลูกหายไปตั้งนาน องศา ถ้าลูกยังไม่สบายใจหรือยังไม่พร้อมที่จะบอกอะไรกับพ่อแม่เนี่ยนะก็ไม่เป็นไรนะลูก แต่พ่อเนี่ยอยากจะให้หนูรู้ว่า พ่อกับแม่พี่แอลฟาและก็เอลินเนี่ย เราคือครอบครัว พวกเราจะอยู่ข้างๆหนูเสมอนะ ถ้าเป็นพ่อฉันเนี่ยแหละ ค่ะพ่อ หายไปแบบเนี้ย หนูรู้ค่ะ โดนฟาดก้นลายแล้วพูดเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ หนูขอออกไปซื้ออาหารให้ลาเต้ก่อนนะคะ อาหารลาเต้หมด ให้แม่พาไปไหม ไม่เป็นไรค่ะ ใกล้นิดเดียวเอง ไปด้วยมนุษย์ ไม่เป็นไรเอลิน เดี๋ยวเรารีบกลับ ปล่อยให้องศาไปคนเดียวแบบเนี้ยพ่อไม่เป็นห่วงลูกบ้างเหรอ เป็นห่วงสิแต่อย่าลืมนะว่าลูกเราเนี่ยโตแล้วเนาะไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอก หนูเข้าใจที่แม่เป็นห่วงน้องนะคะ เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราแก้ปัญหาให้น้องไม่ได้หรอกค่ะต้องให้น้องจัดการด้วยตัวเองคือในครอบครัวอย่างพวกเราเนี่ย ก็มีหน้าที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยให้น้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ ถูกต้อง หนูว่าถ้าถึงเวลาเนี่ยเดี๋ยวน้องก็บอกพวกเราเองค่ะ แต่ตอนนี้แม่แก้ปัญหาตัวเองไม่ได้เลยนางงงอยู่สับสนอยู่ คิดมากนะ กำลังรอการ develop ตัวละครตัวนี้จังหวะสุดท้ายใน EP นี้นะ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าไม่ใช่แบบที่คิดนี่คือแบบ เจอกันตอนรี พี่ แคป ซันนี่ องศา องศาเห็นข้อความเราไหม เราส่งไปหาตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ เห็นแล้วแหละ แต่ไม่กล้าอ่าน องศาไม่อยากตอบเราแล้วเหรอ จะให้เราตอบยังไงดีล่ะซัน แค่นี้เราก็รู้สึกผิดจะตายอยู่แล้วอะ เราอยากให้องศาคุยกับเราตรง เราไม่กล้าหรอก ๆ องศาคุยกับเราหน่อยได้ไหม เราไม่มีสิทธิ์ วิ่งหนีต่อไป องศา วิ่งหนีต่อไป องศารอเราด้วย องศา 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 องศา
ศา เป็นไงบ้าง สบายดีไหม องศารู้ไหม เรานอนไม่หลับเลยอ่ะ ไม่มีคนบอกฝันดีก่อนนอน พูดคนเดียวมันตลกนะ ให้เราพิมพ์แชทคุยคนเดียว แล้วตรงนี้ ยังให้เราพูดคนเดียวอีกเหรอ ขอโทษนะ ขอโทษเรื่องอะไร ขอโทษที่เราเป็นผู้หญิง เราไม่ใช่เอิร์ธเราไม่ใช่ผู้ชายเหมือนที่ซันชอบ ซันเห็นที่เราเป็นไหม เราไม่ใช่ผู้ชาย แล้วไงอ่ะ ซันกับเราคงเป็นได้แค่เพื่อนเฉยๆ แม้แต่เพื่อนคงเป็นไม่ได้เลยมั้ง ทำไมองศาต้องตัดสินใจคนเดียวอ่ะ ทำไมไม่ถามเราบ้าง ก็เราเป็นผู้หญิง จะผู้หญิง หรือผู้ชาย จะองศา หรือว่าเอิร์ธแต่คนที่เราคุยด้วยตลอดอ่ะ ก็คือเธอนะ องศา ฉันกราบความมีสมอง และตกผลึกคิดเองได้ เราไม่อยากให้องศาหายไปจากชีวิตเรานะ ตลอดเวลาที่เราคุยกันน่ะ เรารู้สึกดีนะ เรารู้สึกขอบคุณ ที่องศาคอยอยู่ข้างๆเรา คอยทำให้เรายิ้ม ทำให้เราหัวเราะ เรามีความสุขนะ แต่เราก็ยอมรับอะว่าเราไม่แน่ใจ ว่าระหว่างเรากับองศา ที่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิง มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เราเข้าใจซัน ระหว่างเรา มันคงเป็นไปไม่ได้จริงๆด้วย แต่ก็เพราะว่าเราไม่แน่ใจไง เราเลยอยากทำความรู้จักองศาใหม่อีกครั้ง เราอยากรู้จักองศาจริงๆนะ กราบความโลกบวกของซันมาก เธอเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสงให้ทุกคนบนโลกจริงๆ เฮ้ย องศา เราไม่รู้หรอกนะ ว่าปลายทางจะเป็นยังไงอะแต่องศาช่วยอยู่ข้างๆเราจนกว่าจะเห็นปลายทางได้ไหม แต่จู่ๆจักรวาลก็ให้โอกาสฉันเริ่มต้นใหม่ สวัสดี เราซันนะ แล้วครั้งนี้ ฉันจะไม่พลาดอีก ฉันจะไม่ยอมหลุดจากวงโคจรของซันอีก สวัสดี เราชื่อองศา ยินดีที่ได้รู้จักนะซัน องศาชอบเรามากเลยเหรอ ก็มาก แต่
เรากลัวซันอึดอัดอ่ะ เราสองคนมาค่อยๆเป็น ค่อยๆไปกันดีไหม เราอะไม่อยากให้องศาคิดว่าตัวเองด้อยกว่าคนอื่นนะ องศาก็คือองศา แค่นั้นมันก็เกินพอแล้วสำหรับเรา แล้วมนุษย์สองคนนี้ เป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม EP นี้คิดว่าพี่แฮมจะรีแคปยังไงเอ่ย พี่แฮมว่าแน่นอนครับ ไม่มีชมแน่นอน ชมคือเอางี้ก่อนพี่ไม่ได้อ่านนิยาย พี่มีนิยายแหละ ซื้อมาเก็บไว้ แต่พี่ไม่ได้อ่าน พี่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในตัวนิยายมันเป็นแบบไหน แล้วพอมันถูก develop ขึ้นมาเป็นตัวซีรีส์เนี่ยมันมีการปรับบทแก้ไขให้เหมาะสมกับตัวซีรีส์มากขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าแก้แล้วยังออกมาเป็นเวนี้เรารู้สึกว่าการให้ความสมเหตุสมผลของตัวละครน้อยเกินไป แล้วการที่เขียนบทออกมาแบบนี้เรารู้สึกว่าเราไม่แน่ใจตอนเขียนบททางทีมผู้เขียนหรือว่าทางทีมงานรู้สึกรักตัวละครองศาไหมเราไม่รู้ว่าเขามีคำถามนี้ในใจหรือเปล่านะว่าตอนที่เขียนไปตอนที่ทำซีรีส์ออกมาคุณรักตัวละครองศาไหมคือเหมือนกับว่าพอถึง EP 6 แล้วเราไม่รู้ทุกคนรักตัวละครองศาไหมต้องถามคนดูนะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเราไม่รักตัวละครตัวนี้เลยแล้วพอตัวละครที่เราไม่รักมาเจอกับตัวละครที่เรารักอย่างซันที่ถูก develop มาอย่างโอเคเลยมันทำให้รู้สึกว่าความเป็นเคมีของสองคนมันหายไปความที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะฟินเราอยากจะมีความสุขไปกับการเห็นสองคนอยู่ด้วยกันมันน้อยไปมันหายไปเลยคือตอนนี้คะแนนของตัวองศามันติดลบไปแล้วแต่คะแนนของซันมันยังโอเคอยู่เราไม่แน่ใจว่า EP 7 EP 8 มันจะฉุดความรู้สึกตรงนี้ให้กลับมาได้หรือเปล่าให้รู้สึกว่าสองคนเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันน่ารักคือตอนนี้สองคนอยู่ด้วยกันมันน่ารักแหละด้วยความสไตล์เป็นมิลค์กับเลิฟเนาะต้องยอมรับตรงนั้นก่อนว่าสองคนนี้เขามีเคมีที่ดีต่อกันอยู่แล้วคือเรื่องนี้มันได้ความเป็นเคมีของสองคนที่มันดึงเอาไว้เยอะพอสมควรมันทำให้ความเป็นมิลค์กับเลิฟมันดึงเรื่องไว้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าโอเคสองคนนี้อยู่กันน่ารักแต่พอมาดูถึงตัวละครมันเป็นตัวละครที่เราไม่รักมันเลยเราไม่รู้สึกรักองศาเลยมันเป็นตัวละครตัวหนึ่งในหลายๆซีรีส์เกือบ50เรื่องที่พี่แฮมรีแอคมาพี่แฮมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่พี่แฮมไม่รู้สึกรักมันเลยต้องพูดแบบนี้ก่อนเพราะว่าอะไรพอรู้สึกแบบคือเรารู้สึกว่ามันถูกพัฒนาตัวละครมาเรื่อยๆตอนแรกเหมือนจะโอเคแล้วแต่พอตัวละครมันทำผิดแล้วผิดอีกมันไม่เรียนรู้เลยแล้วมันก็ไม่มีจังหวะให้ตัวละครนี้ได้เรียนรู้ด้วยสิ่งที่เราคาดหวังเมื่อกี้ที่พูดไประหว่างดูรีแอคว่าฉันอยากจะรอดูเนี่ยช่วง turning point สุดท้ายของ EP เนี่ยว่าเขาจะพาตัวละครองศาไปทางไหนแต่ฉันก็เดาอีกเวนึงแล้วแหละว่ามันคงจะเป็นซันเองนี่แหละที่คิดเองได้แล้วก็เข้าใจความรู้สึกเองแล้วก็ตกผลึกเองแล้วก็เดินมาหาองศาเองแล้วก็บอกองศาให้โอกาสองศาเองแล้วก็เป็นแบบที่ฉันคิดจริงๆซึ่งมันเป็นเวที่คิดเอาไว้แต่ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นคือเรารู้สึกว่าตัวละครองศามันไม่ได้ถูกการเรียนรู้อะไรเลยจากเหตุการณ์ครั้งนี้แต่คุณกำลังทำให้ตัวละครตัวนี้ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าปูแม้กระทั่งตอนที่พี่อัลฟาคุยกับครอบครัวว่ามันเป็นเรื่องยากที่น้องเขาต้องผ่านไปได้มันเป็นเรื่องยากที่น้องเขาต้องเผชิญของเขาเองและต้องผ่านอุปสรรคตรงนั้นด้วยตัวเขาเองซึ่งเรายังไม่เห็นการผ่านอุปสรรคอะไรขององศาเลยนอกจากการแค่ว่าซันฉุดองศาขึ้นมาจากหลุมแค่นั้นเองคือองศาไม่ได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้เลยกับการแค่ได้โอกาสกับการแค่รู้สึกว่าตอนนี้ดีใจกับองศาแค่ว่าองศาได้โอกาสอีกครั้งนึงแล้ววันรอบนี้ฉันจะไม่ออกไปจากวงโคจรอีกคือแบบมันเป็นแค่เหมือนใช้คำพูดของเรื่องดวงดาวมาเป็นกิมมิกแต่มันไม่มีความรู้สึกของการที่เราจะรักตัวละครตัวนี้เลยแล้วตัวละครตัวนี้ไม่ผ่านจุดแม้มันผ่านจุดยากลำบากแล้วมันผ่านจุด critical point แล้วจุดที่มันเป็นจุดลำบากของเวลาเราดูหนังฮีโร่เราดูหนังฮีโรอินแบบว่าที่เหมือนกับว่าซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิงหรืออะไรก็ตามหรือตัวละครที่มันมีตัวละครแบบอัตชีวประวัติของใครสักคนนึงตัวละครตัวนั้นเขาจะมีจุดที่มันเป็นแบบจุดพีคของเขาจุดที่เขาได้เรียนรู้แล้วเขาก็กลับมาเป็นตัวละครที่แบบน่าสนใจเป็นตัวละครที่น่าดึงดูดเป็นบุคคลที่น่าสนใจทุกคนมันจะมีจุด turning point ของตัวเองครับซึ่งอันเนี้ยเขาเหมือนเขาสร้างมาเรียบร้อยแล้ว turning point แล้วก็ทิ้งมันไว้แบบเนี้ย
ไม่เห็นการเรียนรู้อะไรของตัวองศาอีกเลยจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ ไม่มีบทเรียนไม่มีสิ่งว่าองศาต้องทำอะไรมีแค่องศาที่วิ่งหนีแล้วก็วิ่งหนีเป็นภาระให้กับพ่อแม่วิ่งตามเป็นภาระให้กับพี่น้องต้องตามหาว่าเขาเป็นอะไรเป็นภาระให้กับตัวซันเองต้องมานั่งง้อคือแบบ what คือตัวละครตัวเนี้ยมันจะไม่โตขึ้นเลยเหรอมันจะอยู่แค่ตรงนี้เหรอคือมันไม่ได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์ที่มันทำผิดพลาดครั้งนี้เลยอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเหมือนบทจะรักองศานะเหมือนบทจะช่วยให้องศาไม่ต้องผ่านความยากลำบากนั้นไปแต่เรารู้สึกว่าแต่มันกลับเป็นบทที่ทำให้ตัวองศาดูไม่มีภาษีแล้วก็กลายเป็นองศาแบบเป็นตัวรักเป็นคาแรคเตอร์ที่เบาไปเลยอ่ะหรือเราไม่แน่ใจว่าแต่จริงๆต้องตั้งใจให้ทำให้ตัวบทมันเบาแบบนั้นหรือเปล่านะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าถ้ามันปูมาขนาดนี้แล้วอะสำหรับเราว่ามันเบาเกินไปและยิ่งตัวละครมันทำอะไรที่มัน over acting อยู่แล้วว่าทำอะไรตัวที่มันคือการ์ตูนอยู่แล้วอะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าตกลงมันไม่มีอะไรเลยหรอในแก่นของตัวละครตัวนี้อะไรเงี้ยให้เราหยิบจับเราจะดูแค่เอาขำหรอเราจะดูแค่เอาน่ารักหรอมันรู้สึกว่ามันควรจะต้องมีอะไรมากกว่านั้นอันนี้รู้สึกเป็นความผิดหวังเล็กๆนะจากการที่ดูซีรีส์ของทาง GMTV รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าหลายเรื่องก่อนหน้านี้ของ GMTV จะไม่ได้มีการพัฒนาคาแรคเตอร์ที่เป็นแบบนี้ขนาดนี้อะไรเงี้ยส่วนเรื่องนี้รู้สึกว่ามันเบาเกินไปกับตัวละครตัวนี้ทำให้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยรักตัวละครตัวนี้เท่าไหร่อันนี้พูดตรงๆนะฮะพี่แฮมไม่ค่อยโหดขนาดนี้นะพี่แฮมไม่เคยดุขนาดนี้ใครดูเรียกพี่แฮมมารอบนี้รู้สึกว่าดุนิดนึงรู้สึกว่าแบบมันเป็นคาแรคเตอร์ที่มันอาจจะไม่ใช่เป็นในเวที่พี่แอมต้องการก็ได้คนอื่นอาจจะโอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นใน EP นี้ก็ได้นะฮะแต่พี่รู้สึกแค่แบบมันควรไปได้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยและเขาพยายามจะแทรกระหว่างทางไว้นะในเรื่องของการที่ว่าผู้หญิงรักผู้หญิงได้หรอมันมีการตั้งคำถามกันเรากลัวนะเพราะเราไม่ใช่ผู้ชายเหมือนไม่ใช่เอิร์ธเหมือนที่ตัวของซันชอบไงเราเป็นผู้หญิงแต่มันความรู้สึกตอนที่เราดูรู้สึกเราอึดอัดมากเลยเราไม่มีความอินไปกับตัวละครองศาที่คิดในเรื่องนี้เลยอะเรารู้สึกว่าองศาคิดอย่างนี้จริงๆเหรอวะองศาคิดอย่างนี้จริงๆเหรอว่าฉันเป็นผู้หญิงที่กำลังจะแพ้ผู้ชายใช่เหรอคือมันไม่เห็นน้ำหนักตรงนั้นเลยกับตัวละครตัวนี้คือถ้ารู้สึกว่าถ้าตัวละครตัวนี้จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้หญิงว่ะฉันแพ้ผู้ชายอะมันควรหยุดตั้งแต่ให้ไม่ต้องมีตัวตนแล้วถ้าผู้หญิงถ้าคาแรคเตอร์นี้จะคิดได้แบบนั้นนะว่าฉันแพ้ผู้ชายฉันเป็นแค่ผู้หญิงเพราะฉะนั้นน่ะกับฉันควรจัดการมันทิ้งไปฉันควรบอกความจริงดีกว่าไหมคือมันควรจะมีอะไรที่มันเป็นแอคชั่นมากกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ตอนนี้แล้วปล่อยให้มันเลยเถิดมาถึงตอนนี้แล้วยังกลับมาพูดว่าเพราะฉันไม่ใช่ผู้ชายไงเธอคงผิดหวังฉันใช่ไหมคือมันกลายเป็นตัวละครที่ถล่มตัวเองแล้วบอกว่าตัวเองเป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่ผู้ชายไงฉันก็เลยสู้กับตัวที่ฉันสร้างขึ้นมาไม่ได้ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เธอสร้างและสิ่งที่เขารักก็คือตัวตนของเธอในอีกแง่มุมนึงอ่ะคือตัวละครกำลังทำร้ายตัวละครตัวเองอ่ะเข้าใจปะด้วยการที่เหมือนกับบอกว่าฉันเป็นแค่ผู้หญิงที่ไม่ใช่ผู้ชายที่เธอชอบฉันก็เลยไม่กล้าจะสู้หน้าเธออีกแล้วฉันเลยเลือกที่จะไม่บอกความจริงเธอฉันไม่กล้าจะบอกความจริงเพราะกลัวเธอจะรู้ความจริงว่าผู้ชายคนนั้นไม่มีอยู่จริงแต่เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนั่นแหละมันคือสิ่งที่ตัวละครต้องเรียนรู้ไงว่านี่แหละคือบทเรียนของการที่เธอโกหกมันควรจะเป็นองศาที่รู้สึกตัวแล้ววิ่งกลับไปขอโทษซันที่จังหวะที่ซันบอกถามว่าองศาเธอต้องอธิบายหยุดขอโทษได้แล้วเธอต้องอธิบายอันนี้แหละเราสำหรับเรารู้สึกว่ามันควรเป็นบทเรียนของตัวละครให้ไปตกผลึกหรือจะมีเพื่อนมาเชียร์อัพมีอัลฟามาบอกมีเอลินมาบอกเพื่อให้ตัวละครองศาคิดได้แล้วไปบอกอะไรบางอย่างกับซันดีกว่าให้ซันมาเดินมาหาองศาเองแล้วบอกว่าไม่เป็นไรฉันแค่กังวลเฉยๆแต่ไม่เป็นไรนะถ้าเป็นผู้หญิงฉันก็แค่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วความรักมันจะเป็นไปได้ไหมให้ขอเรียนรู้กันใหม่มันดูแบบโอเคแหละมันก็เป็นเวที่โอเคแต่มันเป็นเวที่แบบตัวละครตัวนี้ไม่ได้ผ่านอะไรเลยกลายเป็นฉันรักองศาฉันไม่รักองศาแต่ฉันรักซันสุดๆคือตอนนี้รู้สึกแบบเป็นตัวละครที่แบบซันกับเป็นคนที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้มากกว่าองศาด้วยซ้ำอ่ะทั้งที่ซันไม่ได้เป็นคนถูกโกหกถูกกระทำนะโดนโกหกโดนบอกว่าเป็นชอบสุดหัวใจเลยแต่กลับเป็นตัวละครที่ตกผลึกเองได้ว่าก็คือองศานี่นะคือคนองศาคือคนที่อยู่ใกล้ๆเรามาตลอดองศาคือคนที่คุยกับเรามาตลอด
ทำดีกับเรามาตลอดเอิร์ธก็คือคนนั้นเพราะฉะนั้นเอิร์ธพูดอะไรมาก็เหมือนที่องศาพูดกับเราเพราะฉะนั้นเราอยากจะรู้แล้วแหละว่าจริงๆแล้วองศาคิดยังไงเราควรอยากจะกลับไปคุยกับองศาใหม่เฮ้ยตัวละครคิดได้นี่คือตัวละครมันเป็นตัวละครซันที่ถูกทำให้เสียใจอ่ะเสียใจมากไหมเสียใจรู้ว่าเอิร์ธคือองศาเสียใจแต่กลับเป็นตัวละครที่คิดได้ว่าฉันควรมองอีกมุมหนึ่งฉันควรตกผลึกความคิดฉันควรก้าวเข้าไปสู่อีกสเต็ปหนึ่งของความสัมพันธ์ฉันควรเรียนหรือฉันควรกลับแล้วเป็นตัวละครที่กลับมาเรียนรู้ใจตัวเองด้วยนะว่าเอ๊ะหรือว่าที่ผ่านมาที่ฉันรู้สึกดีๆด้วยเพราะฉันรู้สึกดีกับผู้หญิงคนนึงเฮ้ยซันดูดีไปเลยแต่ตัวละครองศากับยังอยู่กับการที่วนเวียนอยู่ว่าฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่รู้จะมีโอกาสจะรักผู้หญิงคนหนึ่งหรือเปล่าฉันทำผิดฉันก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนอกจากแค่ขอโทษวันนี้เป็นวันโลกแตกของฉันก็ต้องวิ่งหนีคืออะไรอ่ะคือแบบโอเคถึงจะพยายามจะให้ผลช่วยตัวละครว่า1เป็นเด็กอยู่1องศาเป็น introvert สุดๆเป็นคนที่เวลาเจอปัญหาแล้วหลีไปอยู่ในมุมคอร์เนอร์หนึ่งของห้องหรือหายไปเลยหรือขอโลกของตัวเองไม่กล้าสู้ความจริงไม่กล้าจะไปบอกความจริงแล้วไม่กล้าสู้หน้าอีกแล้วก็อาจจะเป็นคาแรคเตอร์ที่เป็นคนที่แบบ covert คือแบบขี้ขลาดขี้กลัวเป็น introvert แบบนั้นก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับผมสุดท้ายมันก็เลยเหมือนแบบต้องให้ซันมาพูดเองอันนี้คือสิ่งที่พยายามจะคิดเข้าข้างตัวองศาที่สุดแล้วแต่สำหรับเรารู้สึกว่าถ้าตัวละครมันจะขี้ขลาดหรือเป็นตัวละครที่เป็นแบบเนี้ยมันควรบิ้วตัวละครหรือเล่าตัวละครให้ตัวเนี้ยให้น่าสนใจในอีกแบบหนึ่งมากกว่าการที่สร้างมาแล้วให้ตัวละครผิดพลาดแล้วก็ให้ตัวละครแบบทิ้งไว้ตัวแบบนี้โดยที่ไม่ตัวละครไม่เรียนรู้อะไรเลยว่าอย่างเงี้ยมันไม่โอเคมันควรจะไปปูไปเลยว่าตัวองศาเป็นคนที่แบบโอ้โหขี้กลัวที่สุดไม่กล้ามั่นใจอะไรเลยอยู่คือถ้าองศาเป็นเอลินอะเรายังเชื่อนะเรายังรู้สึกว่าว่ะเป็นตัวละครที่แบบอยู่คนเดียวมาตลอดเลยไม่เคยแบบให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองเกิดปัญหาอะไรก็เก็บอยู่กับตัวเองไม่กล้าที่จะบอกใครไม่กล้าปรึกษาใครแต่กลับกลายเป็นเอลินเป็นตัวละครที่น่ารักมากแล้วเรารู้สึกว่าเราชอบคู่ลูน่ากับเอลินมากกว่าคู่องศากับซันอีกอะคือเอลินเป็นการแบบตัวละครที่รู้สึกว่าเฮ้ยน้องจากคนที่อยู่ใน private zone ของตัวเองถูกลูน่า unlock แล้วค่อยๆออกมาจาก private zone มาอยู่ในคอมฟอร์ตโซนกับคนอื่นกล้าที่จะเปิดใจกล้าที่จะคุยกับคนอื่นมากขึ้นรู้สึกว่าตัวละครตัวนี้น่ารักกว่าอีกอ่ะคือแบบพูดไม่ถูกจริงๆนี่ขนาดฉันเหมือนฉันจะไม่อินเนาะแต่ฉันก็พูดไปยิ่งพูดยิ่งดูอินเสียใจกับตรงองศามากคือไม่รู้เลยอ่ะรู้สึกคือแบบเมื่อกี้ดูไปรู้สึกแบบเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรารักตัวละครตัวนี้ไม่ลงแล้วว่ะไม่ได้อินกับตัวละครตัวนี้แล้วระหว่างดูรู้สึกแบบไม่ชอบการพัฒนาคาแรคเตอร์แบบนี้เลยอย่างเงี้ยโอเคไม่เป็นไรครึ่งทางเดี๋ยวอีกครึ่งทางแต่รู้สึกครึ่งทางต่อจากนี้มันก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันต้องพัฒนาระหว่างตัวองศาแหละมันคือการที่องศาแค่ต้องเรียนรู้กันความรักแบบผู้หญิงที่ต้องเปิดเผยสู่คนอื่นแล้วคนอื่นก็จะมาบูลลี่หรือเปล่าหรือคนอื่นจะมาพูดถึงว่าเป็นความรักของหญิงจะไปได้หรือเปล่าก็คงจะเป็นในเวนั้นแล้วก็เป็นส่วนที่องศาต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าฉันจะไม่หลุดจากวงโคจรนี้อีกมันก็เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปแล้ว แต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ตัวละครตัวหนึ่งเป็นตัวละครที่กลัวทุกอย่างเก็บกดอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่วันหนึ่งฉันจะกล้าขึ้นมาเพื่อจะมีความรักสักครั้งหนึ่งอ่ะ เราไม่เห็นมุมนั้นแล้วของตัวละครคือมันจบไปแล้วอ่ะคือตอนแรกคาดหวังว่าเราดูตัวละครตัวเนี้ยเราเหมือนกันเราก็คงคาดหวังไปเองด้วยแหละว่าแบบเราคงจะเห็นนะว่าตัวละครที่เหมือนกับว่าคนที่แบบกลัวทุกอย่างเป็นเหมือนเนิร์ดดี้เป็นคนที่แบบว่าอยู่ในมุมคอร์เนอร์ไม่ค่อยกล้าสุงสิงกับใครไม่กล้าปฏิสัมพันธ์กับใครไม่กล้าแม้จะพูดออกไปว่าฉันรักใครรู้สึกอะไรเก็บอยู่แบบนั้นวันหนึ่งเขาจะกล้าที่จะพูดว่ารักใครสักคนหนึ่งเพื่อความรักของเขาอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เห็นในบทแบบนั้นนะก็ยังเป็นคนที่ยังอยู่ในมุมของตัวเองโดยที่คนอื่นช่วยตลอดพูดในความเป็นจริงถ้าซันไม่ได้เป็นคนคิดได้แบบนี้ก็คือเลิกกันเป็นเพื่อนกันไปแล้วคงจบกันเป็นเพื่อนจริงๆเหมือนที่ตัวองศาพูดแหละว่าแม้แต่เพื่อนฉันคงยังไม่กล้าเป็นกับเธอเลยก็คงจะเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะคือมันเป็น
คือในความที่เราอาจจะไม่ใช่คนที่เป็น type องศามั้งเราคงเลยไม่เข้าใจความเป็นองศาขนาดนั้นนะแต่เรารู้สึกว่าเราก็มีเพื่อน type นี้นะแล้วเราก็เคยชอบคน type ประมาณนี้ด้วยที่เป็นเหมือนเป็นเบต้าเมลคือเขาว่าผู้ชายที่แบบว่าหนีสุดเหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าพอเขาจะทำอะไรเพื่อตัวเขาเองหรือเขาจะทำอะไรเพื่อเป็นความจริงอ่ะคนเหล่านี้เขาจะไม่ยอมหยุดหรือเขาจะไม่ยอมแพ้ต่อความจริงที่มันจะเกิดขึ้นแล้วเขาจะกล้าพูดในสิ่งที่เขาต้องการก็อาจจะเป็นเบต้าเมลที่พัฒนามาแล้วก็ได้นะก่อนหน้านั้นสมัยก่อนมัธยมเขาจะเป็นคนที่กลัวแบบองศาก็ได้เราก็ไม่รู้อะแต่ก็รู้สึกแบบไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนเราหรือเปล่านี่เราฟังความเห็นทุกคนดีกว่าเราไม่อยากเป็นคนฟันธงคนเดียวว่าสิ่งที่เราคิดมันคือถูกทั้งหมดแต่อันนี้คือในมุมมองของพี่แฮมนะในการดูละครตัวในการดูแล้วก็วิจารณ์คาแรคเตอร์ของตัวละครตัวนี้นะฮะเพราะความรู้สึกคือแบบเสียดายเฉยเสียดายการพัฒนาตัวละครตัวนี้เฉยแล้วรู้สึกว่ามันพัฒนามาในจุดที่รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ในเวที่เรารู้สึกเราอินไปกับตัวละครตัวนี้แล้วก็เอาใจช่วยมันได้เลยรอดูแล้วกันว่าเราจะรักเขามากขึ้นหรือเปล่าในเคมีของเขา2คนใน EP ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้รู้สึกว่าตอนเนี้ยดู EP นี้จบรู้สึกว่าคะแนนขององศานี่ดรอปลงไปจนติดลบแล้วเป็นคาแรคเตอร์ที่เหมือนกับ EP ก่อนแล้วก็ว่าองศาไปแล้วรอบนึงเนาะแล้ว EP นี้รู้สึกว่ามันยิ่งทำให้องศายิ่งถูกคะแนนติดลบลงมาอีกไม่ได้ฉุดขึ้นมาได้เลยนะฮะเฮ้ยเสียดายโอเคอีกคนหนึ่งที่เราว้าวก็คือเรื่องของมาวินกับตินนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่าคู่นี้เขาจะมาแบบไหนนะแต่คงคิดว่าไม่ใช่คู่ที่แบบว่าทางมองในมุมคอมเมอร์เชียลทางค่ายคงไม่ได้ตั้งใจจะบิวคู่นี้ขึ้นมาจริงๆจังๆหรอกคงจะให้เหมือนกับเป็นแค่ความรักในห้องเรียนระหว่างพี่มาวินกับตัวของตินเฉยๆอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าน้องฟอร์ดเนี่ยน่าจะมีคู่ของเขาสักทีเนาะเรารู้สึกว่าอยากให้น้องมีคู่ของตัวเองที่เป็นแบบคู่ที่เป็นเหมือนแบบเมนหลักเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกเขามีศักยภาพพอแล้วก็หน้าตาน่ารักแล้วก็ร้องเพลงก็เพราะอะไรเงี้ยน่าจะหาบทให้เขาได้สักคู่หรือหาบทให้เขาได้แต่ตอนนี้เหมือนเขายังไม่มีคู่ที่เหมาะกับเขาอาจต้องแคสเคมีที่เหมาะกับเขาไม่แน่ใจจะเจอเขาในพาร์ท 2หรือเปล่านะของ JM พาร์ท 2อาจจะเห็นฟอร์ดกับใครสักคนหนึ่งก็ได้นะฮะส่วนอันนี้ต้องถามคนที่อ่านนิยายแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่เป็นมันเป็นการเปลี่ยนคาแรคเตอร์ยังไงไม่แน่ใจว่าบทของมาวินกับตินเนี่ยในตอนที่เป็นไพลอตแรกมันเหมือนจะจำได้ถ้าตอนไพลอตแรกเราจะเห็นมีเจมินายกับโฟร์ดด้วยแล้วไม่แน่ใจว่ามันคือบทนี้หรือเปล่านะคือมาวินกับตินหรือเปล่าเพราะว่าในเวอร์ชั่นเนี้ยที่ออกเทรลเลอร์ตัวใหม่มาเนี่ยมันไม่เห็นคาแรคเตอร์คู่นั้นแล้วเราเลยไม่แน่ใจว่าตั้งแต่นิยายมันมีคู่ชายคู่นี้หรือเปล่าหรือจริงๆแล้วทางค่ายต้องการเพิ่มบทชายขึ้นมาในซีรีส์แล้วพอสุดท้ายมันเป็นซีรีส์ที่เป็นแซฟฟิกมันเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบเกิร์ลเลิฟเพราะฉะนั้นจริงๆมันไม่จำเป็นต้องมีชายมาอยู่ในเรื่องก็ได้เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะถอดมันออกไปจากการตอนทำบทก็ได้เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนมีในนิยายหรือไม่มีนิยายอยู่แล้วและถูกเพิ่มเข้ามาเป็นเจมินายโฟร์แต่พอเจมินายโฟร์เขาไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้แล้วก็เลยไม่ต้องมีเรื่องของคู่นี้เลยหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนึกถ้าใครอ่านนิยายช่วยมาหรือใครติดตามข่าวของซีรีส์นี้ช่วยมาแถลงไขให้ฟังนิดนึงก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้กับเรื่องราว EP นี้นะครับผมใครจะมาช่วยให้ความเห็นเพิ่มเติมก็บอกพิมพ์มาข้างใต้แล้วกันนะฮะใครจะช่วยตัวละครองศาให้พี่แฮมรักตัวองศามากขึ้นก็ช่วยมาคอมเมนต์ข้างใต้แล้วกันเผื่อจะเปลี่ยนใจตอนนี้รู้สึกว่าไม่โอเคเลยกับคาแรคเตอร์นี้โอเคประมาณนี้ดีกว่านะครับผมไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้ที่ทำไปก่อนนะครับบ๊ายบาย